สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Allow with CP นะครับวันนี้อยู่ในเกม Tokyo Ghoul Awakening เนาะวันนี้เราจะมารีวิวเซลล์ประจำตัวนะครับของจูโซฟ้านะครับจูโซปามีดเนาะตัวมันเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะว่าตัวมันเนี่ยเป็นตำแหน่งควบคุมเนาะไม่ใช่ดาเมจไม่ใช่สายระเบิดพลังนะครับเพราะฉะนั้นตัวมันเนี่ยจะเน้นสร้างสถานะให้ศัตรูแล้วก็ทำให้เพื่อนเก่งขึ้นเนาะมาดูความสามารถคร่าวๆกันก่อนครับจูโซเนี่ยก็คือมาถึงเนี่ยจะมีแมงป่องพิษเนาะให้เราเลยและถ้าตัวทั้งหมดเป็น CCG เนี่ยจะทำให้ Attack เนี่ยเพิ่ม 20%เลยนะครับให้กับเพื่อนเนาะเพิ่มจอเกาะอีก 8% นะครับแล้วก็เมื่อเริ่มเทิร์นเนี่ยเราจะได้แมงป่องพิษเพิ่มอีกหนึ่งชั้นเนาะเป็นทั้งหมดสูงสุดได้3ชั้นซึ่งแมงป่องพิษเนี่ยก็หลังจากที่เราใช้สกิลนะครับก็จะหักทิ้งแล้วก็จะตีเพิ่มอีก1ครั้งนะครับซึ่งทำดาเมจเนี่ย160%เนาะแล้วก็จะทำให้เพิ่มค่าวีค1แต้มนะครับตามสายตัวเองเลยก็คือสายควบคุมเนาะเอฟเฟกต์ที่2นะครับถ้าตัวละคร CCG ของเราสร้างดาเมจนะเราก็จะแปะตามล่าให้อีกฝ่ายนะครับสูงสุด4ชั้นพอครบ4ชั้นปุ๊บจะแปะเป็นเก็บเกี่ยว2เทิร์นนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเลเวลอัพเนาะสามารถอัพได้ทุก1เทิร์นนะครับทุก1เทิร์นอ่าตามล่าเนี่ยก็คือจะฟื้นฟูลดลงนะครับ20%นะครับก็คือลดเหมือนอารมณ์แบบลดตัดเลือดอีกฝ่ายนะครับแล้วก็ลดแม็กเ p ด้วย4%เนาะเก็บเกี่ยวนะฮะจะ CCG เนี่ยจะทำดาเมจแรงขึ้น15%นะครับไม่ได้ทำดาเมจแรงขึ้นจะโดนดาเมจจาก CCG เยอะขึ้นนะ15%แต่ถ้าตัวละครนั้นติดวีคเนี่ยก็จะโดนเพิ่ม 20%นะครับแล้วถ้าครบ2เทิร์นเก็บเกี่ยวหายไปตามล่าก็จะหายไปด้วยต้องเก็บใหม่นะครับผมเอฟเฟกต์3ดาวลังเลนะครับเมื่อเริ่มสร้างดาเมจเนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์ลังเลให้อีกฝ่าย2เทิร์นถ้าตัวละครไหนก็ตามของศัตรูลงมือไม่ได้หรือก็คือติดสตันหรือติดวีคก็ตามแต่นะครับก็จะโดนดาเมจเพิ่ม 160%นะครับส่วนในเรื่องของเลเวลเนาะเลเวลจะเป็นเลเวล350นะครับผมระดับ 3S เนาะขอบเขตเลเวล9นะครับเซลล์ประจำตัวมาเวลาเซลล์ประจำตัวนะเป็นเซลล์ยุคใหม่อีกเซลล์หนึ่งเนาะเพิ่มเป็นเซลล์ป้องกันนะครับเพิ่มป้องกัน6,200เพิ่มโจมตี2ช่องป้องกัน1ช่องเลือด1ช่องนะครับก็ค่อนข้างบาลานซ์เนาะเพราะว่าต้องคอยควบคุมอีกฝ่ายเนาะต้องมีดาเมจนิดนึงอึดนิดนึงนะครับส่วนเอฟเฟกต์เนี่ยก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยศัตรูจะได้รับตามล่า1ชั้นทันทีนะครับจากเดิมเนี่ยจะ0เนาะแต่ทำให้เก็บสแต็กง่ายขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึงแล้วก็ทุกๆตามล่าเนี่ยจะทำให้ตัวละครฝ่ายเราเนี่ย CCG เพิ่มการป้องกัน 1% และป้องกันคี3%สูงสุด16 ครั้งก็คือมี4ตัวเนี่ยถ้ามีครบ4สแต็กเนี่ยก็จะเพิ่มสเตตัสเต็มเนาะทำง่ายๆถ้าพูดง่ายคือมาถึงตอนแรกเนี่ยตามล่าเราจะแปะ1อันตัวถูกไหมครับอาร์มอนกระโดดก็จะแปะตามล่า2อันเนาะซึ่งขั้นต่ำเนี่ยเราจะได้พลังป้องกันอยู่ที่ 8%แล้วก็การป้องกันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ24%นะครับเบื้องเป็นขั้นต่ำเลยนะครับแล้วก็ตัวไหนเนี่ยถ้าติดเก็บเกี่ยวเลยก็คือสแต็กตามล่าเต็มเนี่ยเมื่อติดเก็บเกี่ยวเนี่ยจะได้รับค่าวีค1แต้มทันทีนะครับประมาณนี้เนาะก็เป็นฝ่ายควบคุมที่ค่อนข้างจะแบบตรงตัวครับควบคุมแบบจ๋าๆเลยนะครับ ช่วยเหลืออัพเต็มเนาะศักยภาพเราใส่เป็นศักยภาพลุงนะครับก็คือโจมตีก่อน3เมตรทุบ4เมตรแล้วก็ลดไม้ตาย4เมตร2เมตรนะครับแล้วก็แท็กติกนะครับผมแท็กติกเราจะใส่เป็นของประจำตัวชิ้นหนึ่งเนาะแต่ว่าไม่มีระดับแดงนะครับก็ใส่เป็นระดับลุงเอานะครับแล้วก็ระดับลุง2เมตรเนาะเราจะไม่ย้ายอะไรเพิ่มเลยนะครับทีมเราจะใช้เป็นทีมนี้เนาะเราใส่2ตัวนี้3ตัวนี้มาเพื่อทำดาเมจนะครับคือตัวมันเนี่ยไม่ใช่ดาเมจเนาะเราจะใช้รีวิวในเรื่องของการฟรีๆนะครับอาร์มอนดาเมจเปิดเทิร์นนะครับดูโซดาเมจไหลอาริมาดาเมจตอนสแต็กครบนะครับประมาณนี้ข้างหลังเป็นอาริมาเนาะใครไม่มีอาริมาก็ใช้เป็นมาโด6ดาวได้นะครับและถ้ายิ่งมาโดมีเซลก็จะดีนะครับแต่ว่าถ้ามีอาริมาก็จะดีกว่านะครับพลังเราใช้เป็นตัวระเบิดนะครับที่3เนาะพลังตอนนี้เราอยู่ที่1,39,000นะครับก็วันนี้มาในรีวิวไอดี
ใน ID ของวิลเลียมเนาะเพราะ ID องค์ชายไม่มีเซลล์นี้นะครับสุ่มไม่ออกนะครับอ่ะเล่นกันเลยตัวต่อไปเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเซลล์ทัทาราฟ้าเนาะเซลล์ประจำตัวทัทาราฟ้านะครับมาดูกันว่าเซลล์ประจำตัวทัทาราฟ้าเนี่ยมันจะดีในระดับไหนนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะได้2เม็ดเลยครับจากเดิมที่จะได้แค่เม็ดเดียวเนาะจากเดิมที่ได้เม็ดเดียวเพราะว่าตัวมันตีตามนะครับแต่ว่าเมื่อกี้มันจะได้เพิ่มมาอีกเม็ดหนึ่งทันทีเพราะว่ามันเก็บเขาเรียกอะไรนะเก็บเก็บเกี่ยวได้นะครับอัพเป็นเก็บเกี่ยวได้ก็จะเพิ่มวีคันที1เม็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าถ้าเราจะสตันใครเนี่ยขอแค่อีกฝ่ายมี1เม็ดเนาะถ้าอีกฝ่ายมี1เม็ดเนี่ยเราปาทีเดียวก็จะได้2เม็ดเลยนะครับถ้าสแต็กเต็มนะครับอย่างกรณีนี้เราไม่มีทำอะไรไม่ได้เนาะนอกจากจะเอาจูโซปาไป1ทีนะครับแล้วก็สตันจูโซฮาโลวีนนะแล้วก็อาริมะนะครับเนี่ยครับอันนี้คือเม็ดหนึ่งจากการแพ้ธาตุเนาะและอีก2เม็ดเนี่ยจากการที่ตีซ้ำแล้วก็เก็บเกี่ยวครบจะเห็นว่ามันสตันได้เร็วมากนะครับมันเป็นทำหน้าที่สายควบคุมได้ดีมากนะครับผมบอกเลยการมีเซลล์เนี่ยผมคิดว่าทำให้มันกลับมาเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับควบคุมอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้นสมกับเป็นสายควบคุมนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสายควบคุมเนี่ยมันมีน้อยนะครับทำให้แท็กติกที่ได้เนี่ยมันไม่รู้จะไปลงตัวไหนนะครับหลายคนน่าจะมีปัญหานี้เนาะไม่รู้ว่าจะเอาแท็กติกไปลงตัวไหนนะครับเรียบร้อยครับสตันสังเกตว่ามันสตันตัวสีแดงนี่คือง่ายเดียวสตันได้2ดาวสตันได้เต็มที่เลยนะครับต่อไปโนฮูกโนฮูกน่าจะตายก่อนแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันเล่นง่ายมากครับแล้วถ้าเก็บเกี่ยวเต็มเนี่ยไม่จำเป็นต้องที่จะตัวมันตีนะครับถ้าเพื่อนตีจนเก็บเกี่ยวเต็มเนี่ยวีก็จะได้เหมือนกันเนาะ1แต้มเน้นๆเลยนะครับใครได้เซลล์แล้วไม่ได้เล่น CCG นะครับหรือว่าจำเป็นที่จะต้องปั้นทีม3เนาะแล้วมีตัวอาริมะเขียวหรือมีจูโซฟ้า2ตัวเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นได้นะครับแล้วถ้ายิ่งมีจูโซฮาโลวีนเนี่ยผมว่ายิ่งง่ายเลยเพราะว่ามีครบละ3ตัวเนาะอีก2ตัวเนี่ยเป็นอาริมะกับมาโดเล่นด้วยกันพร้อมกันก็ได้นะครับเราจะฆ่าอายาโตะประมาณนี้เนาะวิธีการเล่นมันเนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับก็คือเน้นกะว่าตัวไหนปาและสตันได้กับปาตัวนั้นนะครับเพื่อที่จะให้มันมีทำดาเมจได้เยอะที่สุดเนาะพอโลแล้วปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่จูโซหรืออาริมะปาบอลเนี่ยจะฆ่าได้ง่ายนะครับหน้าที่มันมีแค่นั้นครับในทีมก็คือปาให้โลปาให้สตันแค่นั้นเลยครับหวังดาเมจมันเนี่ยหวังไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยเน้นตอดเรื่อยๆเนาะตอดให้สตันยืนคุมเขาเรียกว่ายืนคุมพื้นที่เนาะให้อีกฝ่ายเล่นยากนะครับประมาณนี้เราจะปา2ใบเลยครับเห็นไหมครับพอแตกเต็มปุ๊บคือสตันเลยนะครับเมื่อกี้เรามี2สแต็กเนาะจูโซตี2ครั้งนะครับ
ก็อายาโตะเนี่ยจะมีบนหัวทั้งหมด4สแต็กครบเนาะพอ4สแต็กปุ๊บอาริมาตีสตันเลยนะครับเห็นไหมมันเล่นง่ายนะครับตอนนี้ทีม CCG ผมมองว่าพลังของทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งกว่าอันเทคุไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับและยิ่งถ้าใครเป็นเมน CCG ปั้นมาดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่าอาโอกิริถ้าไม่ได้เปิดก่อนก็สู้ไม่ได้ครับเพราะว่าทีมมันเนี่ยค่อนข้างคมเนาะมีดาเมจเปิดดาเมจติดดาเมจแพสซีฟปาเสริมควบคุมสตันและยิ่งถ้าเล่นอาริมาเนี่ยก็มีกันดีบัฟแดงอีกไม่ใช่กันดีบัฟแดงดีบัฟแดงนะครับทีมมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะครบเครื่องเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้นานแค่ไหนเนาะการกลับมานะครับคือตอนนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเมตาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไวนะครับเพราะว่าการมาของตัวละครต่างๆเนาะทำให้เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเขายอมมันก็ต้องดูว่า CCG ตอนนี้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะเพราะว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมีฮิเดะมาอีกนะครับซึ่งผมมองว่าฮิเดะเนี่ยตำแหน่งของฮิเดะมันก็ควรที่จะแทนจูโซนะครับถามว่าทำไมต้องแทนจูโซเพราะว่าเวลาฮิเดะกดพาสซีฟเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรทำให้ตัวละครฝ่ายเราใช้การ์ดเบิ้ลได้นะครับซึ่งการใช้การ์ดเบิ้ลได้เนี่ยมันเหมาะกับการที่เป็นตัวดาเมจเนาะซึ่งตัวดาเมจที่จำเป็นเนี่ยก็คือฮาโลวีนกับอาริมะครับทีนี้มันจะมีตำแหน่งที่ว่าง2ตำแหน่งเนาะก็คืออาร์มอนกับจูโซใครไม่มีอาร์มอนก็สามารถเอาฮิเดะแทนอาร์มอนได้เลยนะครับแต่ถ้าใครมีเนี่ยถ้าเป็นผมเนาะผมจะเลือกที่จะแทนจูโซเพราะว่าอาร์มอนตีเปิดเทิร์นเนี่ยเราไม่เสียสล็อตการ์ดนะครับแล้วมันจะได้ดาเมจฟรี1ครั้งเนาะแล้วพาสซีฟขอไปครับสกิลแอคทีฟของอาร์มอนเนี่ยมันยังแรงอยู่นะครับและมันเป็นเป้าเดี่ยวเนาะมันสามารถโฟกัสตัวละครหนึ่งได้ง่ายนะครับการมาของฮิเดะเนี่ยผมว่ามันจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเมตาได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทีมไหนเนาะผมมองว่าถ้ามีฮิเดะและได้เปิดก่อนเนี่ยโอกาสชนะคือสูงมากนะครับขนาดเป็นต่อให้เป็นอันเทที่ว่าปิดโนโรไม่ลงนะครับปิดโนโรยากแต่การมีฮิเดะเนี่ยก็อาจจะทำได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าเราสามารถใช้นิชิกิ2ใบโนคุ2ใบหรือพุ2ใบโนคุ2ใบแล้วพุจะยิงแพสซีฟซ้ำได้อีก1ครั้งนะครับเพราะว่าเราตีครบ4ครั้งในเทิร์นเดียวเลยเนาะเล่นง่ายนะครับหรือถ้าเป็นนิชิกิก็จะทำให้อัพการ์ดได้ในเทิร์นต่อไปเลยนะเพราะว่าเราตีหมู่ครบ4ครั้งเหมือนกันนะครับส่วนใครเป็น RO ผมคิดว่าในตอนนี้นะครับถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมเลือกที่จะไม่แทนอายาโตะแสงก็เจสันเขียวเนาะแต่ต้องรอดูอีกทีนึงว่าตอนที่มาจริงเนี่ยตัวมันแทนใครแล้วภาษีดีกว่ากันนะครับถ้าแทนอายาโตะแสงก็จะแทนในเรื่องของการซ้ำดาเมจเนาะแต่ถ้าแทนเจสันเขียวก็แทนในเรื่องของCP นะครับแล้วก็จะมีนากิมาอีกตอนนี้ผมบอกเลยว่าให้ RO เขาไปเถอะนะครับให้ RO ครองตลาดไปเพราะเดี๋ยวการมาของนากิและการมาของฮิเดะเนี่ยมันก็ทำให้ RO ยังอยู่ในเมตาได้ยาวๆครับบวกกับการมีโนโรแล้วก็มีอายาโตะเขียวเนาะยิ่งถ้าใครมีเซลล์อายาโตะเขียวเนี่ยผมบอกเลยว่า RO นี่เป็นทีมที่คือครบเครื่องที่สุดแล้วนะครับทั้งที่เป็นดาเมจแท้ๆแต่สามารถตัดเลือดได้สามารถซับได้สามารถแทงได้นะครับคือตัวมันเนี่ยขอดาเมจแค่ตัวหรือ2ตัวพอต่อให้ไม่มีตัวเขียวแต่ถ้าคุณปั้นโนโรมาดีแล้วไส้ในแน่นโนโรตัวเดียวก็เพียงพอแล้วครับผมบอกเลยว่าเพียงพอจริงๆสำหรับโนโรเราก็จะเคยเห็นคลิปคอนเทนต์ต่างชาติเนาะโนโร1ตัวซับ4ตัวเนี่ยครับมันเพียงพอไหมมันก็เพียงพอแล้วครับตัวมันค่อนข้างที่จะโกงตัวละครของโนโรเนี่ยเขาไม่คิดจะสู้กันหน่อยหรอในส่วนของคาทาราฟ้านะครับคนที่ขอมาก็เดี๋ยวรอเป็นคลิปหน้าเนาะแต่ผมคิดว่าจากที่อ่านคร่าวๆเนี่ยก็น่าจะทำให้กลับมาเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าใครตัวขาด
โตขาดหรือว่าทาทาระปั้นหลุดเลทไปเยอะนะครับใช้คำนี้ถ้าใครหลุดเลทไปเยอะก็ผมคิดว่าทาทาระมันก็กลับมาเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้รู้สึกว่ามีโอกาสเนาะจากที่ผมลองคิดดูนะมีโอกาสที่ถ้าโดนรัดตู้เนี่ยก็สวยไปนะครับใครสุ่มโนโลเต็มที่เนาะไม่ใช่โนโลมันไม่ดีนะครับแต่ว่าบางทีเราก็ควรที่จะเผื่อรอขอไปจริงตีผิดเนาะต้องตีโนโลก่อนไม่ต้องตีทาทาระก่อนไม่เป็นไรเราได้วีเนาะมาดูความอึดครับผมดีกันได้ครับการบัฟป้องกันคีย์แล้วป้องกันของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ทีมอึดค่อนข้างเยอะเนาะนี่ขนาดเราตัวไม่มีตัวที่ทำให้อึดบนสนามเลยนะครับนอกจากตัวมันเองเนาะもっと手応えが欲しいです。痛い。ตอนนี้ไอดีวิลเลียมกับไอดียงชายก็จะขยับช้านิดนึงนะครับพลังไม่รู้จะดันพลังให้ตรงไหนเหมือนกันนะครับคนทำก็อดใจนิดนึงเนาะรอตัวใหม่มานะครับบางคนอาจจะเห็นพลังขยับนิดเดียวเองอะไรเงี้ยคือผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่มาได้ขยับได้แค่นี้แหละในตอนนี้ครับเห็นไหม1 วีคจากการปาแพ้สีเนาะอีก2 วีคจากการเนี่ยสแต็กเต็มแล้วก็ปาซ้ำเต็มทันทีเห็นไหมครับแล้วมันง่ายแล้วเมื่อกี้เรายังมีการปาซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่ามันสตันใช่ไหมครับคือตัวมันเก่งมากนะครับพอกลับมามีเซลล์เนี่ยมันสามารถควบคุมอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้นเนาะใครมีเซลล์ยืนหัวโยกกันเป็นแถวถ้ากลัวแบบปิดไม่ได้เนาะก็พยายามเน้นปาให้สตันนะครับสัก2 ตัวในเทิร์นแรกเนาะเพื่อทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่มีตัวดาเมจเล่นนะพอไม่มีตัวดาเมจเล่นเนี่ยทีนี้เราก็สามารถยื้อไปเทิร์น2ไปจัดการเขาเทิร์น2ได้แล้วครับส่วนตัวแล้วเนี่ยเจ้าของอย่างวิลเลียมเนาะเขาไม่ค่อยชอบอะไรก็ตามที่แบบสแปมสติกเกอร์นะครับเขาที่ผมคุยกับเขาเนาะถ้าใครเจอวิลเลียมแล้วอยากให้ชนะเนี่ยอย่าพยายามสแปมสติกเกอร์นะครับส่งทีหรือ2 ทีถ้าเขาให้ก็เขาก็จะให้เลยนะครับเขาไม่ให้ก็การส่งซ้ำนี่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าคุณจะไม่ได้อะไรเลยเนาะ
กรณีไปเจอเจ้าตัวเองนอกเวลานะครับแต่ถ้าใครเป็นสมาชิกองค์กรอีดอก 1-6 ก็ได้สิทธิ์ชนะฟรีครับนะครับวิลเลียมเขาค่อนข้างแคร์ลูกกิวนะครับผมเรากดดีครับ3 ตาเนาะเผื่อเจอตึงๆเจออีดอกกันดีนะครับมาเจอเมน CCG ด้วยกันมานี่ครับมาดูเลยว่าตัวละครมันจะเล่นได้ไหมเนาะของไม่ออก試し切りです痛いครับผมลิมาปลาบอลตายไหม痛いเห็นไหมครับมันยังคงปลาซ้ำมันมีปลาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าปลาเราไม่ตายเห็นไหมครับแล้วจูโซก็จะทำหน้าที่ของมันคือตัวมันเนี่ยมีการเก็บเขาเรียกอะไรนะตามเก็บงานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตี้ CCG เนี่ยมาสตันเราไม่ตายอาริมาปลาบอลแล้วมันก็จะปลาอีกเพราะว่าคุณสตันเนาะคุณไม่สามารถเขาเรียกอะไรไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แค่คำนี้มันก็จะปลาซ้ำแล้วถ้าตายจูโซก็จะเก็บงานนะครับทีม CCG เนี่ยผมมองว่าเป็นทีมที่เก็บงานค่อนข้างเก่งเลยนะครับมันไม่เหมือนอายาโตะแสงเนาะอายาโตะแสงนะถ้าสมมติเราฆ่าเขาตายแล้วเขาใช้เซลล์ตายเกิดอายาโตะแสงมันจะไม่ยิงซ้ำมันจะมีแค่เจสันเขียวเนาะถ้าสแต็กเต็มแล้วต่อให้คุณตายเกิดมันก็จะยังตีซ้ำนะครับแล้วก็ถ้าเล่นตีนี้เนาะเวลาเจอตีเมตาอย่าง RO เนี่ยมันจะสตันค่อนข้างง่ายนะเพราะตัวแดงปลาเนาะสแต็กก็จะได้1แล้วพอตัวตัวมันปลาเนี่ยตัวปลามีดปลาเนี่ยมันก็จะทำให้สแต็กแดงเต็มพอดีนะครับติดวีกเนาะโนโลก็จะติดวีกได้เพราะว่าโดนอาร์มอนทุบนะครับแต่ถ้าทุบโนโลไม่เข้าตอนแรกก็เอาอาร์มอนจิ้มเนาะแล้วก็ปาซ้ำไปนะครับเทคนิคการกดมีประมาณนี้นะครับกดกราฟก็อีกสักตาหนึ่งนะครับตาสุดท้ายใครเป็นคนได้ปิดคลิปเนาะประมาณนี้นะครับส่วนตัวละครเนี่ยถ้าใครไม่มีตามนี้ก็ลองถามกันได้นะครับเพราะแต่ละคนมีไม่เหมือนกันเนาะผมก็จะแนะนำให้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีของไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับถือว่าตัวละครเนี่ยอย่างจูโซปามี่เนี่ยทำหน้าที่ของมันได้ดีนะครับตองให้ไม่มีเซลล์เนาะแต่ถ้าใครปั้นมา6 ดาวหรือปั้นมา 3S เนี่ยยังไงก็ต้องใช้ไปก่อนนะครับถ้าตัวละครมันไม่ได้เหลือเนาะแบบกิจ3ที่ต้องอะไรนะกิจ3ที่ถ้าคุณปั้น RO มันแน่นแล้วใช้หน้ากากข้างหลังได้เนี่ยมันก็จะไม่มีที่ให้จูโซเนาะเพราะว่ามันต้องเอามาโดะมาเล่นแล้วก็ข้างหลังเป็นอาริมะนะครับเพื่อบูสต์ดาเมจให้3ตัวหน้าแบบเต็มที่นะครับในดาเมจก็ต้องมาก่อนควบคุมเนาะขออภัยนะครับก็สรุปคร่าวๆเนาะถ้าเราสรุปเป็น4เคสเหมือนเดิมเหมือนนี่เนาะแต่สรุปเป็นเคสแรกๆเลยเคส1คือถ้าคุณปั้นมา6 ดาวนะครับไม่ 3S เนาะเพราะมันไม่มีการหลุดดำอยู่แล้วนะครับมีแค่กันวีคเนาะถ้าคุณปั้นมา 3S นะครับขออภัยครับปั้นมา6 ดาวคะแนนในเมตาผมให้สัก 3.5 นะครับเพราะว่า CP มันเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วเนาะมาดู CP กันนะครับCP มันก็ท็อป20แล้วนะครับก็จะหลุดท็อปแล้วนะครับถ้าใคร6 ดาวผมให้ 3.5 นะครับแต่ถ้าใคร 3S เนี่ยผมให้4นะครับแล้วถ้าใครมีเซลล์นะครับมีเซลล์ประจำตัวนะครับผมให้ 4.5 นะครับการความน่าเล่นเนาะประมาณนี้นะครับผมส่วนคลิปหน้าเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าทาราฟ้าพร้อมเซลล์เนาะหลังจากนั้นเนี่ยใครอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษเนาะอยากดูเซลล์อยากดูตัวละครก็คอมเมนต์ได้นะครับส่วนใครดูคลิปแล้วรบกวนกดถูกใจนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe ได้นะครับ
คุยกันในเฟซในละในเฟซใน YouTube ได้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ